ชือกคอตตอนนะคะขนาด2 มิลให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะม้วนขึ้นมาค่ะจับปลายเชือกค่ะกดเข้าไปดึงและแบบนี้นะคะดึงปรับให้พอดีกับข้อมือก่อนค่ะเราจะทำสักประมาณเท่านี้ตัดเชือกเผื่อที่จะม้วนค่ะพับลงมาค่ะ2 รอบจับปลายเชือกค่ะมุดเข้าไปค่ะและดึงแล้วเราก็ตัดปลายและข้างนี้ด้วยว้าวลองใส่ดูนะดึงค่ะอย่างเท่เลย